ดี๋ยวอุปกรณ์พวกเนี้ยเดี๋ยวยกไปเตรียมส่งให้ลูกค้านะเนี่ยตัวนี้ทั้งหมดนี่เลยค่ะจ้ะแล้วก็ข้อโครงนี้ด้วยนะแต่ว่ามันใหญ่อ่ะต้องมีคนมาช่วยแบกอ่ะเนี่ยมันหนักมากเลยอ่ะเฮ้ยมานอนตรงนี้ได้ไงวะพี่ตอนนี้มันข้อโค้ง12 นิ้วชั้น 8.5 มันใหญ่อะครับก็เลยเข้ามานอนครับ และนี่ก็คือข้อโค้งนะคะ 22.5 นะคะที่ลูกค้าสั่งผลิตพิเศษกับเราค่ะขนาดที่เห็นตรงนี้เลยนะคะก็คือ12 นิ้วคุณภาพชั้นความหนานะคะหรือว่าทนแรงดันน้ำได้ 8.5 บาร์นั่นเองค่ะถ้าใครสนใจนะคะสั่งกับทางเราได้เลยนะคะเราผลิตแล้วก็ด่วนจัดส่งให้คุณถึงไซต์งานเลยค่ะไปแล้วค่ะ